ติดด้านนี้เสร็จก็ด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาด้านบนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากติดเสร็จก็จะได้รูปร่างของขอบบัวประมาณนี้นะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการสร้างบ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราพูดถึง EP ที่14นะครับก็คือเรื่องของการติดตั้งบานประตูไม้นะครับแล้วก็บานประตู PVC ในห้องน้ำก็หลังจากที่ติดตั้งบานประตูไม้เสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการติดขอบบัวประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับซึ่งการติดขอบบัวที่ผมเอามาให้ทุกท่านชมก็คือเป็นการติดขอบบัวปูนสำเร็จรูปนะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับผมมีคู่มือการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นมาแนะนำนะครับผมได้รวบรวมวิธีการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับจากคลิปต่างๆใน YouTube ในช่องผมนี้นะครับตั้งแต่ EP ที่1จนถึง EP ที่17นะครับซึ่งผมก็ทำเป็นคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่ออินบ็อกซ์เข้ามาในเพจช่างพ่อบ้านนะครับคู่มือเนี่ยจะมีเนื้อหาทุกขั้นตอนเลยนะครับหลักๆเหมือนในช่อง YouTube นะครับทุกขั้นตอนก็จะมีรูปประกอบอยู่ในนี้หมดนะครับโอเคเราก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะให้ทุกท่านมาดูลักษณะของขอบบัวสำเร็จรูปก่อนนะครับลักษณะของขอบบัวสำเร็จรูปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นขอบเป็นเหลี่ยมนะครับขอบบัวเนี่ยมีหลากหลายอาจจะเป็นขอบเป็นลายไทยลายสากลเป็นลายดอกบัวดอกตัดอะไรก็เยอะแยะนะครับและแต่เราเลือกนะครับแต่บ้านหลังนี้จะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับเริ่มแรกนะครับเราก็มาดูขอบประตูหน้าต่างของเรานะครับว่าขอบประตูหน้าต่างเราเนี่ยกว้างยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาทำการวัดนะครับวัดจากตรงขอบตรงนี้ลงมาตรงนี้นะครับว่ายาวเท่าไหร่นะครับบ้านหลังนี้นะครับกำหนดเป็น5เซนนะครับตรงนี้5เซนแล้วก็ด้านนี้ก็5เซนเหมือนกันนะครับก็วัดแล้วก็ขีดแล้วก็ขีดด้านบนด้านข้างแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้มาทาบแล้วก็ขีดแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับตรงนี้5เซนหรือใครจะเป็นทำเป็น10เซนก็ได้นะครับแล้วแต่นะบางคนอาจจะห่างมา10เซนก็ได้บางคนถามว่าให้มันติดขอบหน้าต่างตรงนี้เลยได้ไหมมันก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าใครชอบนะครับแต่ถ้าติดขอบหน้าต่างเวลาใช้สว่านเจาะรูเพื่อจะยึดผูกตรงนี้มีโอกาสที่จะแตกได้นะครับแต่ถ้าห่างมาสัก5เซนเนี่ยมันจะมีช่องไฟกำลังดีพอดีนะครับเวลาเอาขอบปูนสำเร็จรูปมาติดมันก็จะติดตรงนี้พอดีนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะมีช่องไฟตรงนี้ก็จะเป็นช่องไฟว่างๆมันก็จะดูพอดีนะครับกำลังดีนะครับโอเคหลังจากที่ตีกรอบเสร็จนะครับก็ทำการวัดขอบหน้าต่างมาว่ายาวเท่าไหร่แล้วเราก็มาตัดนะครับตัดให้ยาวพอดีกับตรงกรอบหน้าต่างพอดีนะครับหลังจากตัดเสร็จนะครับก็ทำการผสมคอนกรีตซึ่งคอนกรีตที่ผสมเนี่ยก็คือเอาแค่ทรายละเอียดนะครับมาผสมกับปูนจากนั้นก็เอามาใส่ตรงร่องของขอบบัวเลยนะครับขอบบัวเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นร่องว้าวลงไปนะครับก็เอาปูนใส่ลงไปข้างในนี้นะครับจากนั้นก็ยกขึ้นไปติดตั้งเลยนะครับยกขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งใส่เข้าไปให้พอดีกับตรงขอบที่เราวัดตรงนี้นะครับถ้าใครที่กลัวลืมนะครับก็เขียนหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3กำกับก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีขอบหน้าต่างเนี่ยมันอาจจะกว้างยาวไม่เท่ากันนะบางทีด้านข้างเนี่ยอาจจะยาวกว่าด้านขวานี่ประมาณสักครึ่งเซนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำมาร์กตัวเลขไว้ก็ดีนะครับส่วนตรงนี้นะครับทุกท่านสังเกตว่าตรงขอบบนเนี่ยมันหักนะครับบางคนถามว่าหักแล้วเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก็จะมีการแต่งขอบมันนะครับบางคนก็ถามว่ามันมีรอยแตกรอยร้าวตรงขอบปูนนี้เป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตรงข้างในของขอบบัวสำเร็จรูปเนี่ยมันจะมีโครงเหล็กอยู่นะครับมีเหล็กเส้นเล็กๆน่าจะประมาณเส้นละ1 หุนนะครับมันจะมีแทรกอยู่ประมาณ2เส้นนะ
ด้านบนเส้นหนึ่งด้านล่างเส้นหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ติดตั้งตรงนี้เสร็จนะครับต่อไปก็ทำการยึดเลยนะครับก็ใช้สว่านเจาะปูนนะครับเจาะทะลุแผ่นขอบบัวสำเร็จรูปนะครับทะลุเข้าไปที่ผนังบ้านเลยนะครับเจาะด้านข้างด้านบนนะครับเจาะเสร็จแล้วก็ทำการเอาสกรูเนี่ยยึดกับพูกนิดนึงนะครับทุกท่านสังเกตนะตรงนี้คือมันจะมีพูกอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็สกรูใส่พูกเข้าไปแล้วก็ใช้ค้อนตอกเข้าไปตามรูที่เราเจาะไว้นะครับจากนั้นก็ใช้ไขควงยึดสกรูให้มันแนบให้มิดเข้าไปนะครับก็พอติดด้านนี้เสร็จก็ด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาด้านบนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากติดเสร็จก็จะได้รูปร่างของขอบบัวประมาณนี้นะครับทุกท่านสังเกตว่าตรงนี้คือรอยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะนี่อันนี้คือรอยที่ผูกสกรูยึดเข้าไปนะครับเนี่ย2ตัว3ตัวนะครับ4ตัวนะครับเนี่ยด้านล่างมี1 2 3 4ตัวนะครับด้านล่างกับด้านบนยึด4ตัวส่วนด้านข้างก็ยึด1ตัว2ตัว3ตัวนะครับแล้วก็ดูความกว้างความยาวของหน้าต่างของเราเอานะครับดูตามความเหมาะสมนะครับยึดเพื่อจะให้มันอยู่ตรงนี้แน่นนะครับโอเคหลังจากติดขอบบัวเสร็จนะครับก็ทำการแต่งขอบบัวนะครับวิธีแต่งก็ใช้ปูนเนี่ยผสมน้ำเปรี้ยวๆเลยแล้วก็เอามาแต่งขอบบัวนะครับเนี่ยทุกท่านจะสังเกตว่าตรงขอบเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างแบบนี้ก็เอาปูนมายัดใส่เข้าไปนะครับแต่งขอบบัวให้มันเรียบร้อยนะครับพวกรอยสกรูตรงเนี้ยก็เอาปูนที่ผสมเอามาใส่เข้าไปนะครับเนี่ยดูข้างบนนี้นะมันก็จะมีช่องว่างแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้มันจะเกยขึ้นมานิดนึงแล้วก็เอาปูนโปะเข้าไปนะครับมันก็พอโปะเสร็จมันก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับพอหลังจากที่ทำบานนี้เสร็จบานนี้ทำเสร็จทุกบานมันก็จะได้หน้าตาของขอบบัวก็ประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากที่ช่างทาสีเสร็จขอบบัวเนี่ยมันก็เป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับเนี่ยเราก็จะมองไม่เข้าออกว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่เอามาต่อกันอย่างนี้นะครับถ้าคนที่ไม่เคยเห็นช่างเขาทำก็จะไม่รู้ว่าขอบบัวหน้าต่างประตูเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับส่วนขอบบัวประตูก็ทำเหมือนกันนะครับมีด้านซ้ายด้านขวาด้านบนนะครับประตูมันจะมีแค่ซ้ายขวาแล้วก็บนแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็พอเวลาทาสีเสร็จสีขอบบัวก็จะตัดกับขอบผนังมันก็จะสวยแบบนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาแนะนำวิธีการติดตั้งขอบบัวหน้าต่างประตูนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ